วันนี้ผมจะพูดเรื่องหนี้บุญคุณที่ประเทศจีนมีต่อประเทศไทยและประเทศรัสเซียมีต่อประเทศไทยมันมีที่มาที่ไปยังไงบ้างพวกเราหลายคนอาจจะไม่รู้ประวัติศาสตร์ช่วงนี้หรือหลายคนรู้แต่ทำเป็นไม่รู้ในยุคหนึ่งที่กรุงไส้ง่อนหรือโฮจิมินห์ซิตี้แตกเดี๋ยวผมเล่าเรื่องส่วนตัวผมให้ฟังนิดหนึ่งคุณพ่อผมเนี่ยเกิดที่จังหวัดสุโขทัยตำบลทุ่งหลวงอำเภอคีรีมาศและเป็นประเพณีของคนจีนคือคุณปู่ผมเป็นคนจีนจะต้องส่งลูกคนหนึ่งคนกลับไปเรียนที่เมืองจีนคุณพ่อก็ไปเรียนที่เมืองจีนตอนที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่และไปจังหวะนั้นพอดีเกิดสงครามระหว่างญี่ปุ่นกับประเทศจีนคุณพ่อก็รักชาติก็สมัครไปเป็นนักเรียนในร้อยโรงเรียนในร้อยหวังผู่โรงเรียนในร้อยหวังผู่นั้นเนี่ยมีผู้อำนวยการโรงเรียน2คนคนหนึ่งคือจอมพลเจียงไคเชกซึ่งตอนหลังแพ้สงครามในประเทศกับประธานเหมาเจ๋อตุงก็หนีไปอยู่เกาะไต้หวันอีกคนคือผู้อำนวยการทางการเมืองชื่อโจเอ็นไหลในช่วงที่คุณพ่อเรียนอยู่โรงเรียนในร้อยหวังผู่นั้นก็ได้เจอคนจีนพ้นทะเลหลายคนที่ไปเรียนโรงเรียนในร้อยที่นั่นเพื่อที่จะสู้กับญี่ปุ่นหลายคนที่คุณพ่อเจอแล้วเป็นเพื่อนตายกันที่บอกเป็นเพื่อนตายเพราะร่วมรบกันมาเอาตัวเองบังกระสุนเพื่อนไม่ให้เพื่อนโดนอะไรทำนองนี้หลายคนเป็นคนจีนที่เกิดที่เวียดนามที่ไส้ง่อนพอต่อมาแล้วเนี่ยกรุงไส้ง่อนแตกโฮจิมินห์ซิตี้แตกก็มีคนที่ฝ่ายเวียดกงเข้ามายึดไส้ง่อนก็เลยเกิดผู้อพยพลี้ภัยทางเรือขึ้นมาก็มาแน่นอนที่สุดจากเวียดนามไม่มีอะไรเหมาะที่จะมาประเทศไทยเพราะประเทศไทยยังรอดพ้นจากการบุกของเวียดนามอยู่เขมรตอนนั้นมีสงครามอยู่ลาวก็อยู่ในสงครามอินโดจีนที่อเมริกาเป็นผู้เริ่มความที่กลุ่มนักเรียนในร้อยเก่ายังติดต่อกันอยู่ตลอดเวลาสมัยที่ยังไม่มีสงครามสมัยที่ยังกรุงยังไม่แตกคุณพ่อก็จะบินไปที่โฮจิมินห์ซิตี้ไปเยี่ยมเพื่อนฝูงทักทายพอเมืองแตกแล้วคุณพ่อก็มีหน้าที่อย่างหนึ่งก็คือว่าคอยรับจดหมายว่าเพื่อนฝูงที่เป็นนักเรียนในร้อยรุ่นเดียวกันนั้นเดินทางมาบนเรือแล้วอยู่ในค่ายกักกันที่สัตหีบท่านผู้ชมครับคุณพ่อผมมีหน้าที่ดึงคนพวกนั้นออกจากค่ายกักกันจะด้วยการให้สินบาทค่าสินบนเจ้าหน้าที่ไทยยังไงก็ตามท่านก็ทำหน้าที่ของท่านหลายครอบครัวท่านเอาออกมาพ่อแม่ลูกอีก2-3 คนแล้วก็ยายย่าผมจำได้ตอนนั้นบ้านผมอยู่ที่ตึกถนนวิสุทธิกษัตริย์เป็นตึกแถว3 ชั้นครึ่งท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่ามีคนเวียดนามเชื้อสายจีนที่เป็นนักเรียนเก่ารุ่นเดียวกับคุณพ่อที่โรงเรียนในร้อยหวังผู่พำนักอยู่ที่บ้านหลังนั้นเบ็ดเสร็จตึกแถว3 ชั้นครึ่งคนอยู่กันประมาณ40 คนคุณแม่ผมต้องทำกับข้าวให้กินคนพวกนี้ไม่สามารถจะโผล่ออกมาข้างนอกตึกได้เพราะว่าเป็นคนเข้าเมืองผิดกฎหมายหนีจากค่ายกักกันมาแล้วคุณพ่อก็จะทำหน้าที่ติดต่อประสานงานกับสถานทูตไต้หวันตอนนั้นไต้หวันก็จะรับคนพวกนี้ไปก็จะออกเอกสารให้ว่าคนพวกนี้สามารถเดินทางไปไต้หวันได้หลังจากเอกสารมาคุณพ่อก็จะพาคนพวกนี้ไปดำเนินการผ่านสันติบาลแล้วก็ส่งคนพวกนี้ขึ้นเครื่องบินจากกรุงเทพไปลงที่ไทเปหลายต่อหลายคนไม่ได้ไปจบที่ไต้หวันแต่ต้องการจะไปต่อที่อเมริกาก็ใช้ไต้หวันเป็นฐานแล้วก็เดินทางไปใช้ชีวิตต่อที่อเมริกาทำไมผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังท่านผู้ชมเพราะผมจำได้ว่าผมเคยไปอเมริกาไปธุระหลังจากผมเรียนจบแล้วก็ไปเจอครอบครัวชาวเวียดนามเชื้อสายจีนหลายครอบครัวที่เคยอยู่บ้านผมแล้วเขาก็มารับผมที่สนามบินกันมากันเป็นกลุ่มๆเลยต่างคนต่างแย่งเอาตัวผมไปพักบ้านเขาหลายคนหลังจากเหตุการณ์ที่กรุงไส้ง่อนแตกเป็นเวลา10 กว่าปีหลายคนมาอยู่อเมริกาแล้วร่ำรวยขึ้นมาบางคนเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าซุปเปอร์มาร์เก็ตเป็นเชนเลยมีสาขาอยู่30-40 แห่งร่ำรวยมากแล้วผมจำได้วันที่เขาเลี้ยงผมเขาพูดเลยบอกว่าพวกเขาเนี่ยเป็นหนี้บุญคุณพ่อผมขอให้ผมบอกเขาไปว่าต้องการอะไรเขายินดีที่จะช่วยเหลือทุกเรื่องเขามีเงินมีทองเจ้าของห้างสรรพสินค้าถึงบอกว่าถ้าไม่อยากอยู่เมืองไทยจะมาอยู่ที่นี่ก็ได้นะเดี๋ยวเขาจะยกสาขาสัก2-3 สาขาให้ผมเลยเพราะเขาบอกว่าคนที่เดือดร้อนอยู่เนี่ยหิวกระหายน้ำทานน้ำสักแก้วหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นหนี้บุญคุณคนที่เอาน้ำให้คนที่เหน็บหนาวอยู่ในหิมะที่ตกเสื้อผ้าก็ไม่มีขอให้มีคนเนี่ยเอาฟืนเอาไฟก่อกองไฟให้ก็ต้องเป็นหนี้บุญคุณกันละพวกเขาไม่เคยลืมบุญคุณพวกนี้และพวกเขาไม่เคยเนรคุณทำไมผมต้องเล่าเรื่องนี้ให้ฟังที่ผมต้องเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพราะว่าความกตัญญูกตเวทีนั้นเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของมนุษย์ไม่ว่าคุณจะเป็นเชื้อชาติไหนสัญชาติไหนหรือไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาไหนก็ตามการกตัญญูรู้คุณคนและไม่เนรคุณคนถือว่าเป็นหลักธรรมอันขั้นสูงผมเอาประวัติศาสตร์อีกตอนหนึ่งมาให้ท่านผู้ชมฟัง 2309 พศเป็นช่วงการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2
ตอนนั้นพม่ายกทัพมาล้อมกรุงศรีอยุธยาไว้จะทำยุทธศาสตร์สงครามข้ามปีคือสมัยก่อนนั้นพม่าเวลายกทัพมาล้อมเมืองหลวงของประเทศไทยก็จะถอยออกตอนช่วงหน้าน้ำมาหน้าฝนอยุธยานั้นเป็นช่วงที่น้ำท่วมแต่งวดนี้พม่าเตรียมตัวมาดีพม่าเตรียมอาหารการกินมาให้เรียบร้อยในช่วงน้ำท่วมก็ตั้งค่ายเอาไว้แล้วก็หุงข้าวหาอาหารแต่ก็ล้อมกรุงเอาไว้คนที่มาล้อมประเทศไทยนั้นมีทหารเอกของพม่าชื่อมังมหานรธาเป็นแม่ทัพใหญ่รองแม่ทัพชื่อเนเมียวศรีกบดีถือเป็นสงยอดขุนพลของพม่าในยุคนั้นเพื่อในช่วงน้ำท่วมนั้นมังมหานรธาป่วยเสียชีวิตเนเมียวศรีกบดีจึงเป็นแม่ทัพใหญ่แทนในสงครามครั้งนี้ตำนานบอกว่ามีการประสานงานกับจีนให้จีนมาช่วยไทยกรุงศรีอยุธยาเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่จีนอ้างว่าพม่ารุกรานจีนแถวแคว้นไทยใหญ่กองทัพจีนจากยูนนานรุกเข้ามาตีพม่าแคว้นไทยใหญ่พม่าแต่งยอดสูงขุนพล2 คนคือเนเมียวซีฮัตูและอาแซวุนกี้ในยุคนั้นท่านผู้ชมครับพม่ามี4 ยอดขุนพลที่มีการรบเสมอเท่าเทียมกับบูเรงนองคือมังมหานรธาที่เสียชีวิตไปเนเมียวสีหบดีเนเมียวสีฮัตูและอาแซวุนกี้กองทัพจีนยกมาสู้พม่าไม่ได้พ่ายแพ้ไปจักรพรรดิเฉียนหลงก็เลยมีบัญชาให้กองทัพ8 ธงซึ่งเป็นกองทัพหลักของราชวงศ์ชิงจากส่วนกลางจำนวน 30,000 คนเคลื่อนพลมาสมทบกับกองทัพ8 ธงของยุนนานโจมตีพม่าต่อไปก็ลุกกันไปลุกกันมาเนเมียวสีหบดีเห็นว่ากรุงศรีอยุธยาใกล้แตกก็เลยขอฎีกาผัดผ่อนเพราะว่ากษัตริย์พม่าเรียกเนเมียวสีหบดีให้กลับไปยันกับกองทัพจีนไว้แต่เนเมียวสีหบดีว่ากรุงศรีอยุธยาใกล้แตกแล้วก็เลยขอผัดผ่อนไปเรื่อยๆตอนนั้นพระเจ้าตากตีหักฝ่าออกจากอยุธยาคุมพล500โฉมหน้าไปทางตะวันออกเพราะเห็นว่าอยุธยาจะแตกแน่แล้วเนื่องจากแตกความสามัคคีภายในและมีการทรยศขายชาติกองทัพจีนก็เลยรุกคืบตำนานบอกว่ากองทัพจีนรุกคืบทำให้พม่าตกใจกษัตริย์พม่าก็เลยสั่งเป็นครั้งที่3ครั้งที่4จนกระทั่งถึงวันที่แรม10 ค่ำเดือน4อยุธยาก็แตกเนเมียวสีหบดีก็เลยกวาดต้อนผู้คนและรวมทรัพย์สินอยู่เพียงไม่ถึง7 วันถอนทัพคุมเฉลยทรัพย์สินไปยังพม่าแต่กองทัพหลักนั้นเคลื่อนพลไปรับทัพจีนเพราะฉะนั้นแล้วถึงอยุธยาแตกแต่กองทัพพม่าก็ทำลายได้ไม่มากจริงๆแล้วนี่คือการช่วยเหลืออยุธยาและครั้งนั้นจีนก็เสียหายมากเอาละเรามาถึงยุคกรุงรัตนโกสินทร์เราเจอศึกพม่าในรัชกาลที่1และ2หลายครั้งแต่เราก็อาศัยกำลังฐานจีนที่วางไว้ตามจุดต่างๆเกณฑ์เข้าสู่สงครามทำให้กรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งเพิ่งก่อตั้งมีกำลังรบพอเพียงกับพม่าอาแซวุนกี้เป็นผู้รับผิดชอบในด้านศึกด้านกรุงเทพพม่าเพลินมีปัญหาภายในการศึกจึงเบาบางลงในช่วงก่อสร้างวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างก็ไม่มีก็ได้รับการช่วยเหลือจากทางจีนที่ส่งอุปกรณ์ก่อสร้างจากเมืองกวางตุ้งมาใช้ในการก่อสร้างทั้งพระบรมมหาราชวังวัดพระแก้วและวัดโพธิ์พอสงครามซาลงไปถึงรัชกาลที่3ก็เลยมีการค้าขายระหว่างประเทศอาศัยอดีตฐานจีนและพ่อค้าชาวจีนประสานงานทำการค้าระหว่างกรุงเทพกับเมืองจีนทำให้รัชกาลที่3มีกองเรือพาณิชย์ขนาดใหญ่ที่สุดขณะนั้นจากการช่วยเหลือประเทศจีนและพ่อค้าจีนและรัฐบาลจีนกษัตริย์จีนค้าขายกับทางจีนจนกระทั่งรัชกาลที่3สามารถขยายกองเรือพาณิชย์ที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเปิดเส้นทางการค้าขายไทยจีนไทยสุวรรณภูมิไทยญี่ปุ่นเอาเงินเอาทองเข้าจนกระทั่งเงินล้นพระคลังหลวงเอาเงินนั้นมาพัฒนากรุงเทพมหานครอย่างรวดเร็วทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้เพราะจีนได้ให้การช่วยเหลือให้สิทธิ์ในการเข้าท่าในเรื่องภาษีทำให้ประเทศไทยได้เปรียบในการค้ามาถึงรัชกาลที่5กรุงรัตนโกสินทร์ได้พัฒนาอย่างทั่วด้านในรัชกาลที่5ด้านหนึ่งก็ถูกนักล่าอาณานิคมข่มเหงยึดเอาดินแดนอีกด้านหนึ่งประเทศไทยก็ร่ำรวยเพราะเพิ่มการค้าขายกับจีนตลอดแนวทะเลชายฝั่งของจีนได้สิทธิ์ทางภาษีอากรจำนวนมากท่านผู้ชมครับในครั้งนั้นจักรพรรดิเต้ากวงแห่งราชวงศ์ชิงโปรดให้สร้างพระตำหนักแบบจีนซึ่งทำจากหินและอิฐทั้งหลังได้รับการสนับสนุนจากพ่อค้าวานิชทั้งทางจีนและไทยเป็นพระตำหนักที่ใหญ่ที่สุดนอกประเทศจีนสร้างเสร็จท่านผู้ชมครับถอดออกมาเป็นชิ้นบรรทุกเรือสำเภาถึง200 ลำมาถวายรัชกาลที่5พระองค์ท่านเลยโปรดให้สร้างไว้ที่บางปะอินใกล้กับพระตำหนักที่พระองค์สร้างเพื่อถวายการต้อนรับพระเจ้าซาร์แห่งรัสเซียเมื่อครั้งเป็นมงกุฎราชกุมารเพื่อให้เป็นอนุสรณ์และเครื่องเตือนใจลูกหลานและคนไทยทั้งประเทศว่ามิตรที่แท้จริงของประเทศไทยก็คือจีนและรัสเซียการประกอบก่อสร้างแล้วเสร็จในต้นรัชกาลที่6ทรงพระราชทานนามว่าพระที่นั่งเวหาจำรูนเพื่อตรงกับคำภาษาจีนที่จักรพรรดิเต้ากวงทรงพระราชทานชื่อมาว่าพระที่นั่งเทียนหมิงเตี้ยนซึ่งแปลว่าฟากฟ้านภาอากาศสว่างไสว
และทรงโปรดให้พระที่นั่งเวหาจำรูนนี้เป็นที่สถิตพระป้ายของอดีตสมเด็จพระมหากษัตริย์ในการไหว้เจ้าวันศาสตร์เป็นพระที่นั่งแบบจีนนอกประเทศจีนที่ใหญ่ที่สุดและสวยงามที่สุดที่เชิงชายภายในพระตำหนักจำหลักลายสามก๊กที่สวยสดงดงามครั้งหนึ่งท่านผู้ชมครับลูกชายจอมพลเย่เจี้ยนอิงผู้บัญชาการฐานสูงสุดจีนที่ปฏิวัติยึดอำนาจแก๊ง4 คนให้กับเติ้งเสี่ยวผิงได้เข้าไปชมก็บอกว่าสวยงามที่สุดในอดีตพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 เมื่อยังทรงพระพลานามัยดีได้เสด็จไปไหว้อดีตสมเด็จพระมหากษัตริย์ทุกวันตรุษจีนปัจจุบันนี้ยังมีพิธีการอยู่แต่ทรงโปรดให้ผู้แทนพระองค์ไปทำพิธีแทนทีนี้มารัสเซียความผูกพันกับรัสเซียพระที่นั่งเวหาจำรูนสร้างใกล้กับพระตำหนักซึ่งรัชกาลที่ 5 สร้างขึ้นถวายการต้อนรับพระเจ้าซาร์เมื่อครั้งยังเป็นมงกุฎราชกุมารเป็นเหตุการณ์ที่พระเจ้าซาร์เสด็จจากกรุงเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กโดยทางเรือเพื่อไปยังเมืองวลาดิวอสต็อกเพื่อเปิดฐานทัพเรือทางภาคตะวันออกรัสเซียรัชกาลที่ 5 ทรงทราบข่าวจึงหาทางให้ที่ปรึกษาของพระองค์ท่านชาวต่างประเทศ80 คนล็อบบี้จนกระทั่งพระองค์ท่านมงกุฎราชกุมารตานิโคลัสเสด็จถึงแอฟริกาก็เลยตอบรับคำเชิญเยือนสยามนอกกำหนดการโดยเสด็จจากกรุงสิงคโปร์มากรุงเทพและจากกรุงเทพค่อยไปเมืองวลาดิวอสต็อกรัชกาลที่ 5 ทรงต้อนรับอย่างสมพระเกียรติตั้งขบวนพยุหญาตราทางชลมารรับเสด็จจากปากแม่น้ำพระเจ้าพระยามายังท่าราชวรดิตเป็นขบวนเรือถึง87 ลำเท่ากับเมืองครั้งอยุธยารุ่งเรืองเมื่อขบวนเสด็จแม่น้ำเจ้าพระยาให้กองทัพเรือยิงสลุดทั้งสองฝั่งแม่น้ำถวายการต้อนรับที่พระบรมมหาราชวังแล้วก็เสด็จไปประทับที่พระที่นั่งแบบรัสเซียที่บางปะอินและก็ทำสัตตปฏิญญาซึ่งกันและกันว่าเป็นพี่น้องร่วมสาบานกันพระเจ้าซาร์นิโคลัสอยู่ที่สยามถึง 5 วัน 20-24 มีนาคม 2433 พระองค์ท่านทรงพอพระทัยมากในระหว่างนี้พระเจ้าซาร์อเล็กซานเดอร์ที่ 3 พระบรมชนกของพระเจ้าซาร์นิโคลัสได้มีพระราชโองการโปรดเกล้าพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เซนต์แอนดรูชั้นที่ 1ซึ่งเป็นชั้นสูงสุดของรัสเซียให้กับรัชกาลที่ 5 เพื่อแสดงความพึงพอใจในการต้อนรับ2 ปีหลังจากนั้นแล้วมงกุฎราชกุมารเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่ 2ซึ่งรัชกาลที่ 5 เสด็จไปเยือนเมื่อครั้งเสด็จไปยุโรปต่อมาอังกฤษและฝรั่งเศสหลังจากได้ดินแดนจากประเทศไทยทั้งฝั่งตะวันตกและตะวันออกและมาเลยอยู่แล้วกำลังจะส่งกองทัพเรือมาบังคับพระเจ้าอยู่หัวแบ่งประเทศไทยเป็น2 ซีกอังกฤษเป็นซีกตะวันตกฝรั่งเศสซีกตะวันออกในครั้งนั้นเพื่อเป็นการที่จะช่วยประเทศไทยพระเจ้าซาร์นิโคลัสได้ทรงฉายภาพลงในนิตยสารในยุโรปให้เห็นถึงความใกล้ชิดสนิทสนมกับพระเจ้าซาร์นิโคลัสเหมือนเป็นพี่น้องกันอันเป็นเหตุทำให้ประเทศฝรั่งเศสซึ่งเดิมทีกำลังจะเขมือบดินแดนทางฝั่งตะวันออกของไทยแล้วรัชกาลที่ 5 กำลังเสด็จไปเยือนฝรั่งเศสภาพที่ฉายออกมานั้นทำให้ประเทศฝรั่งเศสต้อนรับรัชกาลที่ 5 ยังสมเกียรติและสมศักดิ์ศรีและนี่คือการที่พระเจ้าซาร์นิโคลัสได้ส่งสารเป็นการส่วนตัวให้กับทั้งอังกฤษและฝรั่งเศสว่าพระองค์ท่านกับรัชกาลที่ 5 นั้นเป็นเปรียบเสมือนพี่น้องกันนั่นคือสมัยรัชกาลที่ 5 ประเทศรัสเซียช่วยประเทศไทยเอาไว้เราเดินหน้าต่อมาเร่งนาฬิกาแห่งวันเวลามาถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2สงครามโลกครั้งที่ 2ประเทศไทยประกาศสงครามกับสัมพันธมิตรท่านปรีดีผู้ช่วยราชการแผ่นดินตั้งขบวนการเสรีไทยแจ้งกับสัมพันธมิตรว่าการประกาศสงครามของจอมพลป.เป็นโมฆะและไทยขอเข้าร่วมกับสัมพันธมิตรและได้ร่วมต่อต้านกับญี่ปุ่นเป็นทางลับและเมื่อญี่ปุ่นแพ้สงครามรัฐบาลไทยก็แพ้สงครามด้วยจอมพลป.โดนข้อหาอาชญากรสงครามสัมพันธมิตรจะเข้ามาปลดอาวุธในประเทศไทยท่านปรีดีประสานงานกับนายกโจเอ็นหลายของประเทศจีนซึ่งขณะนั้นพรรคคอมมิวนิสต์กับพรรคก๊กมินตั๋นตั้งรัฐบาลร่วมกันต่อต้านญี่ปุ่นความที่เป็นอดีตนักเรียนฝรั่งเศสเหมือนกันท่านปรีดีกับนายกโจเอ็นหลายก็ได้ประสานงานไปทางรัสเซียเพื่อช่วยเหลือประเทศไทยไม่ให้เป็นฝ่ายแพ้สงครามโจเอ็นหลายจึงประสานงานให้ประเทศจีนเป็นผู้ทำหน้าที่ปลดอาวุธประเทศไทยเพื่อป้องกันไม่ให้อังกฤษและฝรั่งเศสและสหรัฐปลดอาวุธย่ำยีประเทศไทยทำให้ประเทศไทยไม่บอบช้ำจากการแพ้สงครามจากนั้นก็มีการพิจารณาฐานะของประเทศไทยว่าเป็นฝ่ายไหนกันแน่จากการล็อบบี้เสรีไทยและจีนกับรัสเซียได้ช่วยเหลือประเทศไทยโดยไม่คิดค่าตอบแทนใดๆว่าไทยร่วมกับสัมพันธมิตรเป็นฝ่ายชนะสงครามแต่สำหรับอเมริกาอังกฤษและฝรั่งเศสรัฐบาลไทยต้องจ่ายเงินและข้าวเป็นค่าสนับสนุนว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นฝ่ายแพ้สงครามนี่การช่วยให้เปล่าในยามยากที่สุดเลยจากสงครามโลกครั้งที่ 2มายุคสงครามเย็นนี่ผมเล่าให้ฟังตั้งแต่สมัยอยุธยามารัตนโกสินทร์มารัชกาลที่ 3มารัชกาลที่ 5
แล้วมาสมัยสงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลงแล้วมาถึงสงครามเย็นไทยเข้าร่วมกับอเมริกาไปเป็นสุนัขรับใช้อเมริกาในสงครามอินโดจีนให้สหรัฐมาตั้งฐานทัพในประเทศไทยหลายแห่งอุดรธานีอุตภเปาส่งเครื่องบินไปทิ้งระเบิดสังหารชาวเวียดนามลาวกัมพูชานับล้านคนทำลายบ้านเมืองพังพินาศฉิบหายลาวเนี่ยเป็นประเทศเล็กๆถูกทิ้งระเบิดกว่า2 ล้านลูกในที่สุดอเมริกาก็แพ้สงครามหนีกลับประเทศไทยก็แพ้สงครามเช่นกันนี่เลือดครั้งนั้นหนักมากประเทศอินโดจีนลาวเขมรเวียดนามเครียดแค้นชิงชังอยากกินเลือดกินเนื้อล้างแค้นกับเพื่อนร่วมชาติมิถุนายนถึงกรกฎาคม 2518 หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมทตกลงเปิดสัมพันธการทูตกับจีนยังไม่ทันไรเลยเกิดเหตุการณ์6 ตุลาสัมพันธไมตรีระหว่างไทยจีนหยุดชะงักนักศึกษาเข้าป่าหลายพันคนพรรคคอมมิวนิสต์ไทยขยายการสู้รบในเมืองถึง47 จังหวัดพรรคคอมมิวนิสต์ลาวชนะในเขมรในลาวเขมรแดงชนะในกัมพูชาพรรคคอมมิวนิสต์พม่าขยายพื้นที่ปฏิบัติการตลอดชายแดนพม่าพรรคคอมมิวนิสต์มาลายาขยายการสู้รบในชายแดนใต้กับรัฐบาลมาเลเซียหลังจากที่สหรัฐแพ้สงครามเวียดนามแล้วเวียดนามได้รวมเหนือกับใต้เป็นประเทศเดียวกันในปี 2520 กองทัพเวียดนามให้เขมรเฮงสำรินเป็นทัพหน้าเปิดยุทธการบัวบานยึดกัมพูชาขับไล่เขมรแดงออกจากอำนาจทยอยเคลื่อนกำลังมาที่ชายแดนไทยท่านผู้ชมครับกองทัพไทยได้ข่าวว่าเวียดนามเตรียมแผนจะยึดประเทศไทยด้วยมิถุนายน 2521 รัฐบาลพลเอกเกรียงศักดิ์สมนันท์ให้พลเอกทวนทองสุวรรณทัศน์ผู้รับผิดชอบยุทธศาสตร์ความมั่นคงตั้งพลโทผินเกษรพันเอกชวลิตยงใจยุทธพันเอกพัฒน์อัครนิบุตรเดินทางเป็นทูตลับไปประเทศจีนเจรจากับเติ้งเสี่ยวผิงผู้นำจีนขอให้จีนช่วยเหลือในกรณีที่กองทัพเวียดนามจะเข้ายึดประเทศไทยเจรจากัน4 รอบประสบผลสำเร็จพฤศจิกายน 2521 รัชกาลที่ 9 เชิญเติ้งเสี่ยวผิงเดินทางเยือนประเทศไทยและร่วมงานอุปสมบทของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชรัชกาลที่ 10และเป็นแขกต่างประเทศคนเดียวที่ได้ร่วมงานอุปสมบททั้งในวัดพระแก้วและวัดบวรนิเวศหลังจากเติ้งเสี่ยวผิงกลับจากประเทศไทยกองทัพจีนทยอยเคลื่อนกำลังจากกองทัพภาคเสฉวนกวางตุ้งฮกเกี้ยนไปที่มณฑลกวางสีชายแดนเวียดนามกล่าวหาว่าเวียดนามรุกรานชายแดนจีนกว่า400 ครั้งเวียดนามเห็นว่าการเคลื่อนกำลังครั้งนี้มีลักษณะจะบุกประเทศเวียดนามก็เลยต้องถอนทหารและกองพลรถถังหลาย10 กองพล 300,000 คนที่ยกเข้าประชิดชายแดนไทยซึ่งขณะนั้นมีจำนวนถึง 300,000 คนการเคลื่อนย้ายฐานเวียดนามจากชายแดนไทยขึ้นไปสู่ชายแดนเวียดนามกับกวางสีต้องทำมันอย่างฉุกละหุกเลยเวียดนามต้องขอให้โซเวียตรัสเซียนำเรือขนาดใหญ่มาช่วยขนยุทโธปกรณ์ขึ้นไปทางเหนือกุมภาพันธ์ 2522 อีก1 ปีให้หลังกองทัพจีนเปิดยุทธการสั่งสอนเวียดนามรุกเข้าดินแดนเวียดนามผ่านเมืองลังเซินใกล้เมืองฮานอยและถอนทัพกลับประเทศไทยจึงปลอดภัยตั้งแต่บัดนั้นมาในสงครามครั้งนั้นจีนเสียหายทั้งทรัพย์สินและชีวิตทหารนับหมื่นคนหลังจากนั้นยังช่วยเหลือประเทศไทยในการไกล่เกลี่ยกับพรรคคอมมิวนิสต์ไทยพรรคคอมมิวนิสต์พม่าพรรคคอมมิวนิสต์มาลายาทำให้ประเทศไทยได้รับความสงบกลับคืนมาบุญคุณครั้งนี้ใหญ่หลวงมาก 2540 วิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งนายกรัฐมนตรีพลเอกชวลิตยงใจยุทธมอบให้พลเอกมงคลอภรณ์พิสิทธิ์เป็นหัวหน้าคณะไปยืมเงินจากจีนท่านผู้ชม 20,000 ล้านเหรียญสหรัฐเพื่อค้ำจุนเศรษฐกิจการเงินของประเทศจีนตกลงตามที่ไทยขอร้องแต่ปรากฏว่าผลที่สุดได้รับเพียง 1,000 ล้านเหรียญทราบภายหลังว่าอเมริกาส่งสปายเข้ามาให้กับคนที่แบงก์ชาติหักหลังกันเองโดยคนที่แบงก์ชาติที่ร่วมคณะไปขอพบผู้ว่าการแบงก์ชาติจีนขอลดจำนวนเงินกู้ลงเหลือ 1,000 ล้านเหรียญโดยอ้างว่าฐานที่มาไม่รู้เรื่องการเงินในที่สุดแล้วประเทศไทยต้องลดค่าเงินและเข้าร่วมกับ IMF และตัวแทนของแบงก์ชาติคนนั้นก็คือนายสิริการเจริญดีผมเคยพูดเรื่องนี้มานานแล้วท่านผู้ชมครับมาล่าสุดการรัฐประหารวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 คสช.นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายึดอำนาจจากรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็เลยถูกประท้วงแซงชั่นจากอเมริกาและ EU และท่านผู้ชมรู้ไหมใครที่ออกมาช่วยประเทศไทยสีจิ้นผิงและปูตินออกแถลงการรับรองประเทศไทยแสดงความเชื่อมั่นว่าประเทศไทยจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ซึ่งเป็นครั้งแรกท่านผู้ชมครับที่ผู้นำ2 ประเทศแถลงการแบบนี้ขณะนั้นทั้งอเมริกาและ EU เริ่มแซงชั่นกดดันประเทศไทยมากขึ้นทางด้านการบินสินค้าประมงด้านแรงงานถึงกับประกาศอาจจะยึดทรัพย์คสช.ผ่านอีกไปไม่กี่เดือนพลเอกประยุทธ์ไปประชุมที่อิตาลีถูกสหรัฐและ EU ยื่นคำขาดให้ยอมรับความร่วมมือกับสหรัฐและ EU หลายประการ
ญี่ปุ่นร่วมด้วยญี่ปุ่นยื่นคำขาดให้ไทยตัดสินทำรถไฟชิงคันเซ็นจากสุไหงโกลกถึงเชียงใหม่คมขู่พลเอกประยุทธ์มากพลเอกประยุทธ์กลับมาก่อนกลางเดือนตุลาคม 2557 โกรธควันออกหูสั่งให้พลเอกประวิตรรีบไปจับมือกับจีนขอให้จีนช่วยเหลือ4 เรื่องที่ไปขอเขา 1. ให้ซื้อข้าวเน่าที่ประเทศไทยรับจำนำเอาไว้เต็มโกดังทั่วประเทศ1 ล้านตันจะได้เอาเงินนั้นมาซื้อข้าวดีในฤดูกาลใหม่แล้วขอให้จีนซื้อข้าวดีข้าวใหม่นี่อีก1 ล้านตันพร้อมยางพารา 200,000 ตันขอให้จีนมาช่วยสร้างรถไฟความเร็วสูงในเส้นทางสายไหม3 เส้นหนองคายโคราชสระบุรีกรุงเทพและสระบุรีแหลมฉบังให้จีนจัดหาเงินกู้ให้แล้วไทยผ่อนชำระตอนนั้นประเทศจีนเขากำลังประชุมใหญ่อยู่แต่เราเข้าไปโดยผ่านทางคุณไพศาลพืชมงคลและเส้นสายทางประเทศจีนขอร้องให้พลเอกประวิตรได้เจอกับผู้นำจีนมาดามหลีเซียวหลินบุตรีของประธานาธิบดีหลี่เซี่ยนเหนียนเป็นเพื่อนของสีจิ้นผิงเมื่อทราบเรื่องท่านบอกว่าท่านยังไม่สามารถคำตอบได้แต่ท่านจะพยายามคุยกับท่านสีจิ้นผิงให้สั่งการพรุ่งนี้เช้าได้รับคำตอบจะพบได้หรือไม่7:30เลขาท่านหลี่เสี่ยวหลินโทรมาบอกให้พลเอกประวิตรเดินทางได้ตามกำหนดถึงปักกิ่งวันที่ 28เจรจา 29 กับ 30รัฐบาลจีนจัดที่พักให้ที่รับรองเรือนเตี้ยวยู่ไถซึ่งสีจิ้นผิงสั่งการผู้ใหญ่จีน3 ท่านรับผิดชอบในเรื่องนี้คือรองนายกรัฐมนตรีจางเกาลี่มนตรีแห่งรัฐรัฐมนตรีกลาโหมพลเอกฉางว่านฉวนแต่ท่านจะต้อนรับได้แค่2 ชั่วโมงเพราะท่านมีวาระการประชุมกรรมาธิการที่เป่ยใต้เหอและกระทรวงกลาโหมปิดทำการฝ่ายไทยวันที่ 27ประชุมที่กรุงเทพเพื่อเตรียมรายละเอียดในการเจรจา 28พลเอกประวิตรนำคณะเดินทางไปถึงปักกิ่งรัฐบาลจีนจัดที่พักให้ที่เรือนรับรองเตี้ยวยู่ไถอาคาร 18ในค่ำวันนั้นมนตรีแห่งรัฐในหวังหยงจัดงานเลี้ยงรับรองที่เตี้ยวยู่ไถนั่นเองวันที่ 29ผู้แทน2 ฝ่ายเปิดประชุมกันที่เตี้ยวยู่ไถเจรจากันถึง 3 โมงเย็นคันเวลา 17.00 น.ท่านหวังหยงนำคณะเจรจาฝ่ายจีนมาจัดงานเลี้ยงส่งฝ่ายไทยที่เตี้ยวยู่ไถทั้งที่ยังตกลงกันไม่ได้เหมือนเดิมแล้วในหวังหยงได้แจ้งให้ฝ่ายไทยทราบว่าได้นำเรื่องนี้ที่ไทยขอร้องมาซื้อข้าวเน่า1 ล้านตันซื้อข้าวดีอีก1 ล้านตันซื้อยางอีก 200,000 ตันแล้วลงทุนทำรถไฟความเร็วสูงให้ในหวังหยงบอกว่าได้รายงานเรื่องที่ตกลงกันไม่ได้กับนายกรัฐมนตรีหลี่เค่อเฉียงแล้วซึ่งนายกรัฐมนตรีหลี่เค่อเฉียงแจ้งว่านายประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้สั่งการไว้แล้วให้ตกลงตามที่ฝ่ายไทยต้องการทั้งเรื่องซื้อข้าวเน่าข้าวดียางพาราและการสร้างรถไฟในตอนบ่ายวันนั้นพลเอกประวิตรได้เข้าไปเยี่ยมพลเอกฉางหว่านฉวนที่กระทรวงกลาโหมและวันรุ่งขึ้นก็ได้เยี่ยมคารวะรองนายกจางเกาลี่คอนเฟิร์มข้อตกลงทั้งหมดผมเนี่ยไม่อยากจะพูดอะไรหลังจากสภานิติบัญญัติได้เห็นชอบร่างข้อตกลงก็ลงนามในข้อตกลงนั้นจีนก็รับซื้อข้าวให้เรียบร้อยเรื่องรถไฟไทยเบี้ยวหมดเบี้ยวตกลงข้อตกลงพัฒนาแม่น้ำโขง6 ประเทศตามปฏิญญาสัญญาให้อเมริกาขยายสถานกงศูนย์เชียงใหม่ขยายสถานทูตในประเทศซึ่งทราบมาภายหลังว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหักหลังจีนไปร่วมเข้าพันธมิตรตามยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกในปี 2562 อย่างเงียบเชียบแล้วเรารู้ได้ยังไงท่านผู้ชมเรารู้ภาษาทูตอเมริกาทำข้อตกลงนี้เผยแพร่ในเว็บไซต์ของสถานทูตโควิดระบาดจีนในขณะนั้นคิดค้นวัคซีนได้ซีโนแวคตัดสินใจส่งมาช่วยประเทศไทยทั้งในประเทศจีนยังขาดแคลนมีไม่เพียงพอพร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์จำนวนมากเพราะว่าในขณะนั้นท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับเราไม่สามารถหาซื้อวัคซีนได้จากตะวันตกเลยแม้แต่โดสเดียว